ลาว่างๆให้หยิบการ์ตูนหรือนิยายมาอ่านชิลๆแล้วลองหา Hidden Agenda ในเรื่องนั้นๆมาปรับใช้ในชีวิตกันดูค่ะอย่างใน Kamin Life in Bangkok เล่มนี้ที่เป็นการ์ตูนเรื่องราวการผจญภัยของคามินเด็กสาวต่างจังหวัดที่เพิ่งรับปริญญาและมาหัดใช้ชีวิตตามลำพังในเมืองหลวงอันแสนวุ่นวายเป็นครั้งแรกเรื่องราวต่างๆที่ตัวละครต้องประสบพบเจอมีทั้งความกวนป่วนปนหาซึ่งเป็นผลงานการเขียนของวอแหวนและลายเส้นน่ารักของมุ้ยที่คุณจะได้สัมผัสอรรถรสความสนุกสนานที่มีมุมมองการใช้ชีวิตแฝงอยู่ตลอดทั้งเล่มแล้วมาดูกันค่ะว่าเธอจะรับมือกับความวุ่นวายในบางกอกซิตี้แห่งนี้ได้หรือไม่ติดตามเรื่องราวความสนุกเหล่านี้ได้ในเล่มค่ะ